ดีทุกท่านครับวันนี้ก็มาพบกับคลิปน้าหนุ่ยคุยขยะในคลิปนี้เป็นแกลลอนนะครับเป็นแกลลอน4 ลิตรครับแกลลอนพลาสติกขุ่นนะครับผมตัวนี้ก็คือเป็นแกลลอนบรรจุเครื่องปรุงครับจะนำตัวนี้กลับมาใช้งานกันอีกครั้งครับด้วยตัวเนื้อพลาสติกที่ค่อนข้างหนาครับจะนำมาทำเป็นลักษณะที่ใส่ของที่เก็บของใช้ภายในครัวเรือนภายในบ้านกันครับโอเคครับติดตามชมกันนะครับจากแกลลอนพลาสติกครับผม